สวัสดีครับเคยลองคิดเล่นๆไหมครับว่าถ้าความชรามันไม่ใช่เรื่องที่เราต้องยอมจำนนแต่เป็นอะไรที่เราแก้ไขได้ล่ะวันนี้นะครับเราจะมาเจาะลึกพิมพ์เขียวทางวิทยาศาสตร์ที่กำลังจะเปลี่ยนวิธีที่เรามองเรื่องการมีอายุไปเลยประโยคนี้มันท้าทายความเชื่อเดิมๆของเราเรื่องคนแก่เลยใช่ไหมครับและนี่แหละครับคือหัวใจหลักของแนวคิดที่เรียกว่า health span เลยนะมันไม่ใช่แค่การมีชีวิตที่ยืนยาวขึ้นนะครับแต่คือการมีชีวิตที่ยาวนานแบบที่ยังสุขภาพดีแข็งแรงแล้วก็มีพลังเต็มเปี่ยมโอเคแล้วถ้าเราอยากจะไปให้ถึงจุดนั้นได้เนี่ยเราก็ต้องมาเข้าใจกันก่อนครับว่าจริงๆแล้วในทางวิทยาศาสตร์ความชรามันคืออะไรกันแน่ซึ่งนี่แหละครับคือพิมพ์เขียวของปัญหาทั้งหมด คือนักวิทยาศาสตร์เขาไม่ได้มองแบบมั่วๆนะครับเขาสร้างกรอบการทำงานขึ้นมาเลยเพื่อที่จะทำความเข้าใจกระบวนการแก่เนี่ยในระดับเซลล์เลยนะแล้วเขาก็เรียกกลไกสำคัญแต่ละอย่างว่าสัญญาณแห่งความชราหรือ hallmarks of aging ครับและไอ้เกณฑ์ที่เขาใช้ตัดสินเนี่ยมันน่าสนใจมากๆเลยนะโดยเฉพาะข้อ3ที่บอกว่าเราสามารถแทรกแซงกระบวนการพวกนี้ได้คือมันไม่ใช่แค่การทำความเข้าใจเฉยๆแล้วนะครับแต่มันคือการเปิดประตูไปสู่ความเป็นไปได้ใหม่ๆเลยที่จะชะลอหรืออาจจะย้อนวัยได้ด้วยซ้ำไป แล้วจากเกณฑ์ที่ว่ามาทั้งหมดเนี่ยแหละครับนักวิทยาศาสตร์เขาก็เลยระบุสัญญาณสำคัญออกมาได้ทั้งหมด12อย่างด้วยกันครับซึ่งแต่ละอย่างเนี่ยถึงจะดูต่างกันนะแต่จริงๆแล้วมันเชื่อมโยงกันหมดเลยและเจ้า12อย่างนี้แหละที่เป็นตัวกำหนดว่าร่างกายของเราจะเสื่อมลงยังไงและนี่ก็คือโฉมหน้าของสัญญาณทั้ง12อย่างที่เป็นหัวใจของความแก่เลยครับดูเพลินๆอาจจะเยอะแล้วก็ดูซับซ้อนนะแต่เชื่อเถอะครับว่าทั้งหมดมันเชื่อมโยงกันแบบน่าทึ่งมากเพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาดูกันไปทีละกลุ่มนะครับโดยจะเริ่มจากรากฐานที่สำคัญที่สุดกันก่อนเลยเอาละครับกลุ่มแรกสุดเลยนะคือปัญหาที่เกิดขึ้นในระดับที่เรียกว่าลึกที่สุดของร่างกายเราแล้วนั่นก็คือ DNA หรือรหัสพันธุกรรมของเรานั่นเองคือต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าตลอดชีวิตเราเนี่ย DNA ของเราโดนโจมตีตลอดเวลาเลยจากสารพัดปัจจัยแล้วพอเราอายุมากขึ้นไอ้ระบบซ่อมแซมตามธรรมชาติของร่างกายมันก็เริ่มจะไม่เก่งเหมือนเดิมทำให้ความเสียหายเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันสะสมจนกลายเป็นปัญหาใหญ่ในที่สุดโอ้โหคำเปรียบเทียบนี้เห็นภาพชัดมากเลยครับเทโลเมียร์เนี่ยมันก็คือปลอกพลาสติกที่หุ้มปลายโครโมโซมเอาไว้คอยกันไม่ให้ข้อมูลพันธุกรรมของเรามันรุ่ยแต่ปัญหาก็คือทุกครั้งที่เซลล์มันแบ่งตัวไอ้ปลอกนี้มันจะสั้นลงเรื่อยๆจนวันหนึ่งมันก็สั้นเกินไปที่จะปกป้อง DNA ของเราได้อีกต่อไปทีนี้มาถึงอีกเรื่องหนึ่ง epigenetics คือต้องบอกก่อนว่าอันเนี้ยมันไม่ใช่การไปเปลี่ยนตัว DNA โดยตรงนะครับแต่ลองนึกภาพตามนะว่าถ้า DNA ของเราคือหนังสือเล่มหนาๆ1 เล่ม epigenetic มันก็เหมือนกับการที่เราเอาปากกาไฮไลท์ไปขีดหรือเอาโพสต์อิทไปแปะทับมั่วไปหมดสุดท้ายแล้วการอ่านหรือการตีความคำสั่งในหนังสือเล่มนั้นน่ะมันก็เพี้ยนไปเลยและกลไกหลักของมันก็คือเจ้านี่แหละครับ DNA methylation พอเราอายุมากขึ้นไอสวิตช์รีไฟล์พวกนี้มันจะเริ่มรวนครับบางยีนที่ควรจะปิดดันเปิดบางยีนที่ควรจะทำงานเต็มที่ก็ดันถูกรีแสงซะงั้นผลก็คือการทำงานของเซลล์มันก็ปั่นป่วนไปหมดเลยเอาละครับพอเราเห็นปัญหาที่รหัสพันธุกรรมกันไปแล้วนะทีนี้เรามาขยับภาพให้มันใหญ่ขึ้นมาอีกหน่อยมาดูกันว่าเกิดอะไรขึ้นเมื่อเครื่องจักรที่ทำงานอยู่ข้างในเซลล์ของเรามันเริ่มพังเรานึกภาพตามนะครับเหมือนเรามีโรงงานแต่ระบบควบคุมคุณภาพหรือ QC มันเจ๊งทีนี้โปรตีนที่ผลิตออกมาผิดรูปผิดร่างก็ไม่มีใครเอาไปทิ้งมันก็เลยถูกปล่อยกองกันจนเป็นขยะเต็มเซลล์ไปหมดซึ่งปรากฏการณ์แบบนี้แหละครับที่เป็นสาเหตุสำคัญของโรคอย่างอัลไซเมอร์เลยออโตฟาจีถ้าให้พูดง่ายๆนะครับมันคือระบบรีไซเคิลแล้วก็กำจัดขยะของเซลล์นั่นเองทีนี้พอนึกออกใช่ไหมครับว่าถ้าระบบนี้มันทำงานได้ไม่ดีไอ้พวกชิ้นส่วนเก่าๆขยะพิษต่างๆมันก็จะถูกกองทิ้งไว้ในเซลล์แล้วผลที่ตามมาก็คือเซลล์ทำงานเพี้ยนแล้วก็เกิดการอักเสบขึ้นอันนี้เป็นอีกสภาวะหนึ่งที่น่ากลัวเหมือนกันครับคือเมื่อเซลล์มันเสียหายหนักจนซ่อมไม่ไหวแล้วเนี่ยแทนที่มันจะยอมตายไปดีๆตามกลไกปกติมันกลับไม่ยอมตายครับแต่ก็ไม่ทำงานแล้วนะคืออยู่ไปอย่างนั้นแหละใช่เลยครับนักวิทยาศาสตร์เขาเรียกเซลล์พวกนี้ว่าเซลล์ซอมบี้เลยนะเพราะมันไม่ยอมตายไงครับแล้วที่แย่กว่านั้นคือมันไม่ได้อยู่เฉยๆมันล่องลอยไปเรื่อยๆแล้วก็คอยปล่อยสารพิษที่ไปทำให้เกิดการอักเสบแล้วก็ทำร้ายเซลล์ดีๆที่อยู่ข้างๆไปด้วยร้ายกาจมากมาถึงกลุ่มสุดท้ายกันแล้วครับคราวนี้เราจะมองภาพที่ใหญ่ขึ้นไปอีกเป็นระดับมหาภาคเลยนะคือปัญหาที่เกิดขึ้นเมื่อการสื่อสารระหว่างเซลล์ต่างๆทั่วทั้งร่างกายของเรามันเริ่มล่ม
คือปกติแล้วร่างกายของเรามันทำงานประสานกันได้เนี่ยก็พอมันมีการส่งสัญญาณที่เป๊ะไม่มากครับแต่พอเราแก่ตัวลงสัญญาณพวกนี้มันจะเริ่มเพี้ยนเหมือนเราฟังวิทยุแล้วมีคลื่นแทรกตลอดเวลาซึ่งมันก็ส่งผลกระทบไปทุกระบบเลยครับตั้งแต่การเผาผลาญไปจนถึงระบบภูมิคุ้มกันเลยคือถ้าเราเป็นแผลแล้วมันอักเสบแป๊บๆแล้วหายเนี่ยอันนั้นเป็นเรื่องดีนะครับเป็นกระบวนการรักษาตัวเองแต่ปัญหาของความชรามันคือ inflammaging หรือก็คือการอักเสบแบบเรื้อรังในระดับต่ำๆที่มันคุกรุ่นอยู่ใต้ผิวตลอดเวลาและเจ้านี่แหละครับที่เป็นตัวการสำคัญที่นำไปสู่โรคแห่งความเสื่อมสารพัดอย่างเลยเซลล์ต้นกำเนิดหรือสเต็มเซลล์เนี่ยถ้าจะให้เปรียบเทียบนะมันก็เหมือนทีมช่างซ่อมบำรุงประจำร่างกายเราเลยครับพออายุมากขึ้นทีมช่างทีมนี้ก็เริ่มมีจำนวนน้อยลงแถมที่เหลืออยู่ก็ทำงานไม่เกี่ยงเหมือนเดิมอีกผลก็คือร่างกายเราก็จะฟื้นตัวจากอาการบาดเจ็บได้ช้าลงมากๆเลยและสัญญาณสุดท้ายอยู่ที่ลำไส้ของเรานี่เองครับไม่น่าเชื่อใช่ไหมครับเมื่อสมดุลของจุลินทรีย์ดีๆในลำไส้มันพังลงเนี่ยมันจะส่งผลกระทบเป็นวงกว้างเลยนะครับทั้งกับระบบภูมิคุ้มกันแล้วก็อาจจะไปเร่งให้เกิดการอักเสบทั่วทั้งร่างกายได้อีกด้วยโอเคหลังจากที่เราได้เห็นปัญหาทั้งหมดแล้วเนี่ยอาจจะเริ่มรู้สึกท้อแต่เดี๋ยวก่อนครับตอนนี้เราจะมาเปลี่ยนมุมมองกันมาดูฝั่งของความหวังกันบ้างความหวังที่เกิดจากการที่เราเข้าใจพิมพ์เขียวทางวิทยาศาสตร์ฉบับนี้นี่แหละและนี่แหละครับคือคำถามที่สำคัญที่สุดเลยการที่เรารู้จักเป้าหมายทั้ง12อย่างนี้แล้วมันไม่ได้แปลว่าเราจะทำได้แค่นั่งดูมันเฉยๆนะครับแต่มันคือการเปิดโอกาสครั้งใหญ่ให้นักวิทยาศาสตร์สามารถพัฒนาวิธีที่จะเข้าไปแทรกแซงเพื่อชะลอหรือแม้กระทั่งอาจจะย้อนกลับกระบวนการเหล่านี้ได้เลยสุดท้ายนี้ผมขอทิ้งท้ายไว้ด้วยคำถามที่น่าคิดมากๆนะครับว่าวิทยาศาสตร์ใหม่ๆที่เราคุยกันมาทั้งหมดเนี่ยมันจะเปลี่ยนประสบการณ์การแก่ของเราไปได้ยังไงเพราะการที่เราเข้าใจพิมพ์เขียวฉบับนี้มันอาจจะเป็นก้าวแรกที่ทำให้เราสามารถออกแบบอนาคตสุขภาพของตัวเราเองได้จริงๆก็ได้ครับ